คือโรงแรมที่เป็นพักอะค่ะมันอยู่ระหว่างตัวเมืองลิสบอนกับเบเลมเบนก็เลยแบบแบ่งการตะลุยกินคัสตาร์ดทาร์ตเนี่ยออกเป็น2วันวันแรกก็ไปฝั่งลิสบอนแล้วเดี๋ยวอีกวันหนึ่งก็จะไปฝั่งที่เป็นเบเลมก็มาลองดูว่าทัดที่ไหนจะเด็ดที่สุดนะคะมาค่ะสต็อปแรกเป็นอะไรที่แบบว่าง่ายที่สุดคือเบนมาลิสบอนอ่ะแล้วก็เลยมาพักอยู่ที่โรงแรมที่ชื่อว่า Emerald House by Hilton แล้วแบบโรงแรมน่ารักมากเป็นอารมณ์แบบว่าสีแบบเขียวๆลอดูเล่อะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักมากแล้วก็นี่อาหารเช้าของเขาก็มีเอทาร์ตมาให้ด้วยเป็น2แบบนึงเป็นแบบออริจินอลซึ่งไม่ได้มีอะไรเลยอีกอันนึงก็คือจะเป็นใส่เป็นซินนามอนชูการ์ข้างบนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็มาลองดูว่าอันนี้เป็นยังไงคือจากที่ดูครัชเขาว่าค่อนข้างแบบรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวเนาะแล้วก็มีความไหม้นิดหนึ่งขอลองแบบธรรมดาก่อนดีนะแบบครัชกรอบดีกัดแล้วก็ยังแบบรู้สึกว่าก็ยังกรอบอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตัวครีมก็ไม่หวานมากแล้วแบบมีตบท้ายด้วยแบบกลิ่นเลมอนนิดแบบไม่เยอะแล้วก็แบบคือจริงๆคือคำเดียวหมดเลยได้แบบชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอยากลองก็คำเดียวหมดจบแต่จริงๆเราไม่ควรเรียกว่าเอกทางนะเราควรจะเรียกว่าแบบคัสตาร์ดทาร์ตเพราะว่ามันแบบมันไม่เอกเลยมันค่อนข้างคัสตาร์ดชิ้นต่อไปค่ะซินนามอนกลิ่นแบบกลิ่นซินนามอนมาเลยอ่ะคือจริงๆแล้วว่ามันเหมือนกันอ่ะเหมือนกันเลยแต่แบบว่าแค่แบบมีซินนามอนเพิ่มมาซึ่งถ้าคนไม่ชอบซินนามอนอ่ะเราว่าก็คงไม่ชอบเพราะมันค่อนข้างแบบซินนามอนมาแบบมาเลยกับส่วนตัวของเบนนะคือเบนชอบซินนามอนอยู่แล้วเบนรู้สึกว่าอันเนี้ยมันช่างดีแล้วแบบชอบตรงที่แบบมันไม่หวานมากแล้วพอมากินกับกาแฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็แต่ว่าเข้ากันดีเลยเดี๋ยวเราไปดูจุดต่อไปว่าเป็นยังไงไปค่ะเดินมาสต็อปแรกเลยค่ะก็จะเป็น LX Factory นะคะก็คือเป็นย่านแบบว่าชิคๆที่แบบว่ามีอาร์ตมิวเซียมมีแบบร้านอาหารใดๆอยู่ในนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าเราจะได้ภาพสวยกันแค่ไหนนะคะถึงแล้วค่ะมาลองชิมประวัติศาสตร์นะคะเรียกว่าอะไรคัสตาร์ดทักหรือเอ็กทักสาขาแรกหรือที่แรกต้นกำเนิดของโปรตุเกสนะคะมาลองดูกันว่าเป็นยังไงในที่สุดก็ได้มาแล้วค่ะคือเขาจะให้ชูการ์พาวเดอร์มา2แบบอันนี้จะเป็นน้ำตาลขาวอีกอันนึงจะเป็นซินนามอนก็ลอง2แบบเลยคือจากที่ดูตัวครัสแบบค่อนข้างแบบเฟรกกี้มากแล้วก็แบบเป็นเลเยอร์แบบเรียกว่าไงเป็นเลเยอร์แบบแยกชั้นออกมาเลยซินนามอนหอมมากเดี๋ยวขอลองชิมกันนะคะคือตัวคัสที่เนี้ยค่อนข้างแบบกรอบกว่าที่อื่นแบบกรอบแบบกรอบเลยเหมือนแบบเหมือนแป้งครัวซองมากกว่าเลยแบบตัวครัวซองตรงแบบตรงขอบข้างนอกแล้วก็ตัวคัสตาร์ดเขาเราว่ามีความไข่สูงอยู่แบบอันนี้รู้สึกว่าเป็นเอ็กทาร์ตมากที่สุดเท่าที่กินมาในแบบว่าในที่นี่เลยนะขอลองตัวที่เป็นชูการ์พาวเดอร์นะครับชูการ์พาวเดอร์เราว่ามันทำให้หวานขึ้นเราว่ามันหวานไปนิดนึงสำหรับเรานะคือเราว่ารสชาติมันค่อนข้างกำลังดีอยู่แล้วคือถ้าจะกินก็คือแนะนำว่าถ้าไม่ชอบซินนามอนก็เพลนไปเลยก็เดี๋ยวไว้สรุปให้ฟังนะว่าสุดท้ายแล้วเราชอบอะไรที่สุดโอเคไปเลยต่อค่ะเดินไปเดินมาก็แบบว่าเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่านี่ยังอยู่โปรตุเกสอยู่หรือว่าอยู่ซานฟรานซิสโกดูดิเหมือนโกลเด้นเกตไหมก็คือจริงๆแล้วตัวโกลเด้นเกตเขาก็ได้อินสปิเรชันหรือได้อินฟลูเอนซ์มาจากสะพานนี้แหละของเมืองลิสบอนก็เลยเหมือนเป๊ะถอดแบบกันมาแบบทั้งสีแดงทั้งรูปทรงแบบคล้ายมากนึกว่าอยู่ซานฟรานละเดินเต็มที่มากแบบเอ็กซ์เซอร์ไซส์สุดๆก็อันนี้คือที่สุดท้ายละค่ะอยู่ที่บาเลมทาวเวอร์ใกล้ๆกันนะคะก็บรรยากาศชิลมากนั่งริมน้ำมีซันเซ็ตสวยๆแล้วก็นั่งกินขนมเราว่าดีคุ้มค่าแก่การเดิน
เอสท้ายของร้านนี้ชื่อว่า Confesteria National นะคะ ก็แอบดูดีอยู่เหมือนกันครัชเขาแบบเลเยอร์หลายชั้นอยู่นะ แล้วก็มีซินนามอนให้เลือกโรยเองด้วยลองดูข่าวว่าเป็นยังไงขออีกคำได้ไหมยังไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบรสไหนนำอันเนี้ยมีความเป็นคัสตาร์ดที่สุดที่กินมาเลยแบบว่าแบบเป็นแบบครีมคัสตาร์ดแบบเหมือนขนมโตเกียวบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราแอบไม่ชอบนิดนึงตรงแบบข้างล่างอ่ะมันเห็นบ้างเหมือนมันนิ่มแล้วแบบว่ามันไม่กรอบแบบกรอบทั่วถึงข้างล่างแล้วพอมันนิ่มแล้วมันแบบมันร่วนนี่ไปนิดนึงอ่ะแต่คัสตาร์ดเขาโอเคนะแบบไม่หวานมากเกินไปและคัสส่วนตรงอื่นตรงรอบๆผมก็กรอบดีก็เดี๋ยวไปสรุปให้ฟังนะคะว่าตัวพาสเทลเดนาดาที่ไหนในลิสบอนดีที่สุดจะเป็นฝั่งลิสบอนหรือจะเป็นฝั่งเบเลมก็สุดท้ายกลับมาอีกแล้วค่ะคำตอบอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้ลองสองแบบเลยคือชัดเจนมากว่าคือเนี่ยเป็นแบบมื้อสุดท้ายแล้วที่แบบอยู่ที่ลิสบอนก็ก่อนกลับก็ขอตบท้ายด้วยพาสเทลเดนาดาของลิสบอนจากร้านมันเทการียนะคะอันนี้คือเด็ดที่สุดเลยชอบมากแล้วต่อไปเป็นจะพาไปชิมอะไรไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนแล้วก็วันดิชของเราจะเป็นอะไรก็ติดตามชมนะคะสำหรับตัวพาสเทลเดนาดาของลิสบอนนี่ขอยกให้ร้านนี้เลยค่ะเป็น One Dish by the Food Farm บ๊ายบายค่ะก็ตามสัญญานะคะนี่ค่ะรูทที่ใช้เดินเที่ยวกินในวันนี้แล้วก็ภาพถ่ายบรรยากาศต่างๆระหว่างทางค่ะแล้วไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งกริ๊งๆ ติดตามพวกเราได้ใน IG และ YouTube The Food Bum นะคะ